เคยเจ็บปวดอย่างนี้หรือเปล่าครับไปดูหนังชวนเพื่อนแล้วมันไม่ไปด้วยเราต้องไปคนเดียวพอเราไปดูคนเดียวเท่านั้นไปเลือกตั๋วชี้ตั๋วแค่นั้นนะพี่รบกวนเลือกที่นั่งให้ห่างกัน2ที่ด้วยนะคือประมาณว่าต้องเว้นให้คนที่มากันเป็นคู่นะครับไปคนเดียวโดดเดี่ยวแล้วเงาแล้วยังต้องแบบไปเจอกับอย่างนี้อีกนะครับก็โอ้โหเซ็งกันไปนะครับถ้าเกิดใครไปดูหนังคนเดียวดูหนังคนเดียวก็เจออย่างนั้นแล้วคนมีครอบครัวอีกยิ่งเฉพาะมีครอบครัวและมีลูกแล้วนะครับถ้าท่านต้องการที่จะเอาลูกไปดูหนังแน่นอนถ้าลูกของท่านยังแบเบาะยังคุยไม่รู้เรื่องแต่ท่านอยากดูหนังเรื่องนั้นมากๆนะครับบางทีบางครั้งก็เกิดเหตุการณ์หนีบลูกไปดูนะครับเอาลูกไปดูแต่เด็กนะครับพูดไม่รู้เรื่องและกลายเป็นเขาไปสร้างปัญหาเกิดดราม่าขึ้นมาในโรงหนังอีกกลายเป็นว่าเราเองก็ดูหนังไม่มีสมาธิความวุ่นวายไปสร้างความไม่สบายใจให้กับคนดูหนังรอบเดียวกันอีกเราก็อีกเคสหนึ่งแม้ว่าไม่มีปัญหาเหล่านี้ไปกันเป็นคู่นั่นแหละหวานแหววกันนะครับ2คนนะครับไปเดทหรือว่าไปหาอะไรกินแล้วก็ไปดูหนังต่อกันนะครับสำหรับคนที่มีความรักอยู่อะไรประมาณนี้แต่เจอหนังอย่างหนังแรงๆหนังกระแสแรงๆพี่จากเดิมตั๋วราคา150 180พวกขึ้นไป220 250อะไรประมาณนี้อะไรมัดมือชกกันเลยเหรอแล้วเราทำอะไรไม่ได้นะครับเนี่ยนะครับเราจะทำยังไงดีนะครับกับถ้าต้องไปเจอกับสภาพการไปดูหนังแบบนี้ที่โรงหนังนะครับวันนี้สิ่งที่อยู่ข้างหลังผมมั่นใจว่าทุกท่านมีนะครับหลายท่านมีไม่ใช่ทุกท่านมีกันอยู่แล้วนะตัวทีวีนะครับและถ้าหากทีวีที่ท่านมีหรือที่ท่านกำลังจะไปซื้อเป็นทีวีที่เรียกกันว่าสมาร์ททีวีวันนี้ผมจะมาชักชวนท่านนะครับใช้เขาเป็นจอหนังดูหนังแทนโรงหนังกันเลยดีกว่าครับเราจะไปเสียความรู้สึกอย่างนั้นบ่อยๆทำไมนะครับเราดูหนังที่บ้านของเราดีกว่านะครับไม่ลงทุนกันไม่แค่หลักพันหลักหมื่นท่านก็ยกโรงหนังมาไว้ในบ้านของท่านได้แล้วครับถ้าสนใจนะครับมาเจอกันครับครับก็ต้องสวัสดีกันก่อนนะครับสวัสดีครับผมเป็กนครนะครับตามที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ PEK นหนูคอควายรอเรือนะครับเพจของผมเป็นเจ้าของเพจเป็กนครคนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียงนะครับและเป็นเจ้าของช่อง Channel YouTube นะครับเป็กนคร PEK นหนูคอควายรอเรือนะครับกด Subscribe กันได้นะครับเพจผมเป็นเพจที่ให้ความรู้นะครับและแนะนำเรื่องของโฮมเธียเตอร์รวมถึงจำหน่ายอุปกรณ์โฮมเธียเตอร์ทั้งทีวีทั้งตัวของลำโพงและก็ตัวอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับที่จะทำให้เรายกโรงหนังมาไว้ในบ้านกันได้จริงๆนะเราจะใช้สมาร์ททีวีของเราเนี่ยร่วมกับแอป Netflix ด้วย2สิ่งนี้นะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่ยากนะครับลงทุนไม่สูงนะครับเพราะตัวของทีวีผมมั่นใจว่าทุกท่านมีหรือถ้าไม่มีก็เปลี่ยนใหม่ไปซื้อใหม่ท่านก็จะได้สมาร์ททีวีแล้วยุคนี้นะครับประมาณปลายประมาณ10,000ต้นๆไปถึงไล่ไปเลยครับแล้วแต่คุณภาพของตัวจอขนาดจอนะครับที่ท่านต้องการที่เราจะสามารถสอยตัวของสมาร์ททีวีมาได้นะครับแล้วทีนี้ทำไมผมจึงแนะนำให้ท่านใช้ตัวของสมาร์ททีวีกับ Netflix นะครับในการดูหนังนะครับเนื่องจากนี้ครับตัวของสมาร์ททีวีที่ผมบอกที่ว่ากันนะที่เราซื้อกันมาหลักพันหลักหมื่นหรือบางท่านอาจจะหลักแสนท่านลองคิดดูครับราคาขนาดนี้คุณภาพจออย่างบางรุ่นก็ไปถึง 4K มี HDR แล้วถ้าท่านใช้ดูแค่ฟรีทีวีที่ตอนนี้ความคมชัดอาจจะเป็น HD มี Full HD หรือยังผมไม่แน่ใจนะครับเพราะผมไม่ดูฟรีทีวีครับตัวทีวีของผมใช้เป็นจอหนังอย่างเดียวนะครับเป็นจอหนังอย่างเดียวนะครับและนั่นแหละครับถ้าท่านใช้เขาแค่ตรงนั้นมันจะคุ้มหรือกับเงินที่ท่านเสียไปนะครับนอกจากท่านดู YouTube นะครับท่านใช้ถ้าท่านเป็นทีวีท่านเป็นสมาร์ททีวีท่านอาจจะใช้เขาในวงฟังก์ชันของ YouTube ดู YouTube อยู่แล้วนั่นเป็นอีกคุณสมบัติหนึ่งนะครับที่เขาเพิ่มขึ้นมาในตัวของสมาร์ททีวีแต่
สิ่งที่เรียกกันว่า Netflix ที่สมาร์ททีวีแทบทุกยี่ห้อผมว่าทุกยี่ห้อแล้วนะถ้าเป็นสมาร์ททีวีต้องมีแอป Netflix ด้วยแต่จริงตัวของ Netflix เนี่ยเขามีการเซอร์ติฟายนะครับว่ายี่ห้อไหนรุ่นไหนที่เขาเซอร์ติฟายว่าเป็นการแมทกับตัวของ Netflix จริงๆนะครับก็ลองดูแล้วกันแต่ว่าทุกยี่ห้อน่าจะให้แอป Netflix มาแล้วทีนี้แอป Netflix ที่ว่าเนี่ยเขามีประโยชน์อย่างไรนะครับนี่นะครับหน้าตานี่คือทีวีสมาร์ททีวีของ LG นะผมให้ดูตัวของ Netflix นะครับเขาจะเป็นแอปดูหนังนะครับที่จริงๆก็คือมีทั้งในมือถือมีทั้งในแท็บเล็ตและก็มีในส่วนของสมาร์ททีวีนะครับเขาจะมีทั้งซีรีส์ที่เขาสร้างเองหนังที่เขาสร้างเองรวมถึงหนังจากค่ายใหญ่ๆนะครับที่เขาไปดีลมาเพื่อให้เราเอามาดูฟรีๆโดยที่เราเสียแค่ค่าสมาชิกเป็นรายเดือนนะครับก็มันมีสแตนดาร์ดนะครับมีมาตรฐานกันขึ้นมาก็จะเป็นรู้สึกจะ270 350และก็ตัวของพรีเมียมนะครับก็คือ 4K นะครับมีแอคเคาท์ได้4แอคเคาท์ถ้าจำไม่ผิดนะครับอันนี้ก็420นะครับซึ่งผมใช้ตัวของแพ็กเกจนี้อยู่นะครับตัวของ Netflix นะครับเมื่อท่านเป็นสมาชิกของเขาแล้วนะครับท่านจะสามารถดูหนังได้ดูซีรีส์ได้โอ้โหผมบอกได้เลยเหมือนกับเขาสโลแกนของเขาก็บอกว่าคู่แข่งเดียวของเขาคือเวลานอนของเราอย่างนั้นกันเลยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนชอบดูหนังอยากใช้บ้านเป็นตัวแหล่งพักผ่อนก็ไม่อยากออกไปต่อสู้กับใครไม่อยากออกไปเสียความรู้สึกในโรงหนังไม่ว่าจะจากพฤติกรรมของโรงหนังเองหรือจากคนที่ร่วมดูหนังกับท่านด้วยนะครับเราดูหนังอยู่ในบ้านดีกว่านะครับ Netflix ของตรงนั้นให้ท่านได้นะครับแล้วทีนี้เราทำไมผมถึงมาชักชวนให้ท่านใช้ Netflix และใช้สมาร์ททีวีมันเงื่อนไขมันอยู่ตรงนี้ครับถ้าท่านดูเขานะครับดูเขาด้วยสมาร์ททีวีอย่างนี้นะครับแล้วเป็นแบบธรรมดานะครับคือท่านฟังผ่านตัวของลำโพงของทีวีเสียงที่ท่านได้ยินจะเป็นประมาณนี้นี่คือตัวอย่างของ Lost in Space ด้วยเสียงของทีวีครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าระบบเสียงเขาจะบอกว่า 5.1 นะครับแต่ถ้าท่านดูด้วยทีวีท่านจะได้รับฟังเสียงแค่สเตอริโอและเป็นสเตอริโอที่ดังมาจากลำโพงของทีวีเสียงก็ตามราคาของทีวีนะครับลำโพงของเขายิ่งจอแบนลำโพงก็ยิ่งแบนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเทคโนโลยีไม่ตึกจริงนะครับเสียงก็ประมาณหนึ่งผมมาบอกกันเลยนะน่าเสียดายนะครับถ้าท่านดูแค่ระบบสเตอริโอนะครับแค่นี้นะครับผมมาดูตัวอย่างแค่นี้เดี๋ยวเรามาลองเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมลองฟังนะครับถ้าเราเปลี่ยนจากลำโพงของทีวีมาเป็นลำโพงสเตอริโอข้างนอกที่เราต่อเสียงกันออกมาเนี่ยเสียงจะต่างกันแค่ไหนนะครับอันนี้ผมต่อผ่านตัวของซาบาตัวนี้นะครับต่อเสียงผ่านตัวของซาบามาดูตัวอย่างเดิมนะครับเพิ่มเติมคือลำโพงเปลี่ยนไปนะครับไม่ได้ใช้เสียงของทีวีแล้วนะครับนี่เป็นเสียงที่ลำโพงภายนอกนะครับคุณภาพของเสียงก็ขึ้นอยู่กับตัวของลำโพงที่ท่านเอามาต่อนะครับซึ่งมีวิธีการนะครับคมชัดกว่าเสียงดีกว่าครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงที่ต่อผ่านเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับที่เรียกว่าดีโคเดอร์อันนี้ไม่ใช่ยานะครับอันนี้เป็นอะแดปเตอร์ของเขาครับกับชุดลำโพงชุดเล็กที่เป็นระบบ 5.1 ชุดนี้นะครับราคารวมกันก็ไม่ถึง 5,000 บาทนะครับลองฟังดูนะครับว่าเสียงเขาเป็นไงนะครับนี่คือตัวอย่างเสียงนะครับจากหนังตัวอย่างนะครับNetflixอย่าว่าผมนะไม่ได้ไปเอาหนังจริงนะครับ
นี่แค่ชุดเล็กนะครับเป็น5.1เป็นไงครับเสียงพูดเสียงหายใจยังชัดเจนเลยนะครับเพราะเขาแยกชแนลกันมาถูกต้องนะครับเสียงที่ท่านได้ยินจะแยกซ้ายแยกขวาตรงกลางมีโอบล้อมแล้วแต่การบันทึกมาของหนังเรื่องนั้นๆนะครับนี่แหละครับนี่คือตัวอย่างนะครับก็เนี่ยแหละครับ3ตัวอย่างนะครับจริงๆจะมีตัวอย่างที่4อยู่ด้วยแต่ผมขอไม่ทำก่อนเลยกันนะครับก็คือการที่เราจะดูเขาในระบบเสียง Dolby Atmos นะครับซึ่งตัวของอุปกรณ์ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะตัวของ Netflix เขามีการล็อกสเปคกันอยู่นะครับว่าอุปกรณ์อะไรบ้างที่จะสามารถปล่อยตัวของเสียง Dolby Atmos ได้นี่คือ Xbox One S นะครับหนึ่งในอุปกรณ์ที่สามารถปล่อยได้นะครับตัวของ Apple TV ก็น่าจะปล่อยได้อยู่อันนี้จะทำให้เราได้เสียงตัวของ Dolby Atmos ด้วยเหมือนกันนะครับเขาจะดีเทคตามตัวของอุปกรณ์ด้วยนะถ้าหนังเรื่องไหนปล่อย Atmos ได้นะตัวอุปกรณ์ต้องรองรับแล้วมันถึงจะโชว์มาว่าอ๋อมีระบบเสียง Dolby Atmos ด้วยนะเพราะว่าอย่างตัวจริงมันจะมีระบบเสียง Dolby Atmos ด้วยนะครับไม่ท่านดูฟัง3ตัวอย่างพูดถึง3ตัวอย่างให้ได้ยินตัวอย่างของ3เสียง3ตัวอย่างนั้นเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้ท่านได้ลองเปรียบเทียบว่าถ้าปัจจุบันท่านฟังแบบใช้เสียงของทีวีอยู่แล้วเงินเพิ่มเติมอีกอย่างน้อยๆสมมติถ้าท่านลองใช้ชุดเล็กท่านข้ามจากตัวของลำโพงทีวีนะครับมาเป็นชุดเล็กที่เป็น 5.1 เนี่ยงบประมาณอยู่แค่ประมาณหลัก 4,000 หลักถ้าผมมีโปรรู้สึกจะอยู่ที่ 3,000 ปลายๆเกือบแตะ 4,000 หรือถ้าไม่ปกติก็ประมาณ 4,000 ต้นๆเนี่ยครับท่านก็จะได้เสียงแบบที่ได้ยินแล้วนะครับหรืองบน้อยกว่านั้นท่านอาจจะขยับขึ้นมาจากตัวของลำโพงทีวีมาเป็นตัวของซาบามาเป็นตัวของชุดลำโพงที่ท่านใช้อยู่โดยมีอุปกรณ์เสริมบางตัวที่ผมเรียกว่าเด็กเนี่ยนะครับเพิ่มเติมเข้าไปนะเพื่อจะให้เราเอาเสียงจากทีวีเนี่ยมาเข้าตัวเครื่องเสียงของเราได้นะครับเราก็จะเปลี่ยนนะครับเราก็จะอัพระดับตัวของความรู้สึกในการที่เราดูหนังเนี่ยจากเสียงก้องแก้งของทีวีมาเป็นเสียงสเตอริโอที่ดูยิ่งใหญ่ขึ้นหรือเป็นเสียง 5.1 ตามที่หนังเรื่องนั้นได้บันทึกขึ้นโดยที่ใช้แค่เงินแค่เดือนละ420 บาทกับ Netflix นะครับแล้วเราดูหนังดูซีรีส์ดูอะไรกันโอ้โหดูกันไม่หวาดไม่ไหวในระบบเสียงที่ระบบเดียวกับโรงหนังใกล้บ้านท่านเลยนะครับแม้กระทั่งระบบ Dolby Atmos นะผมว่าบางที่ใกล้บ้านท่านยังไม่มีเลยนะครับเพราะว่า Atmos เนี่ยมันจำกัดโรงกันอยู่นะครับที่บ้านเราได้ติดตั้งกันไว้นะครับเนี่ยครับถ้าท่านสนใจที่จะเปลี่ยนห้องของท่านเป็นโรงหนังด้วยสมาร์ททีวีและแอป Netflix ไม่ต้องลงทุนกันมากมายนะครับมันหมดสิ้นยุคของการที่เราต้องอลังการงานสร้างกับเรื่องของโฮมเธียเตอร์แล้วแค่เข้าใจเขาเราก็จะเข้ามาในโลกของโฮมเธียเตอร์ได้ในราคาที่ประหยัดนะครับและเดินในทิศทางที่ถูกต้องแถมนะครับอยู่กับผมเนี่ยไปต่อได้ด้วยนะครับถ้าท่านอยากไปต่อนะครับเราก็สร้างระบบรอเอาไว้เราก็สามารถไปต่อที่ Atmos ได้เสียด้วยซ้ำนะครับซึ่งเพียงท่านแอดไลน์นี้นะครับแล้วสั่งซื้อมานะครับตั้งต้นที่990 บาทสำหรับระบบเสียงสเตอริโอนะครับและ 3,990 บาทสำหรับระบบเสียง 5.1 นะครับเช่นเดียวกับโรงหนังนะครับกับลูกค้าผมเต็มที่ทุกคนนะครับรับรองครับติดปัญหาอะไรถามมาได้ครับถามมาตอบไวนะครับเป็กนครนะครับแล้วชีวิตของท่านในการดูหนังจะเปลี่ยนไปเลยนะครับสนใจนะครับก็ไลน์แอดผมให้ไปแล้วนะครับหรือเมสเสจมาได้นะครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับกับผมและกับเพื่อนๆอีกหลายคนนะครับที่เป็นสมาชิกของ Netflix แล้วและเนี่ยนะครับมาใช้สมาร์ททีวีของท่านให้คุ้มค่ามากกว่าการดูแค่ฟรีทีวีไปกับผมนะครับเป็กนครนะครับวันนี้ถึงท้ายกันแค่นี้ดีกว่านะครับแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับถ้ารักชอบที่จะติดตามความรู้จากผมก็กด Subscribe กันไว้นะครับวันนี้ขอบคุณมากที่รับชมนะครับสวัสดีครับ